กรยานแถวร่างตรงนี้บอกให้สแกนอย่าหาทำค่ะวันนี้เราได้ของมาแล้วนี่ที่แรปจักรยานดีใจหน่อยดิเราจะแรปกันรอดหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าอีที่แรปเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างของไม่ได้เยอะมากดูดิเราน่าจะพอมีความสามารถในการที่จะทำเองอยู่ว่าไหม very skeptic ใช่ก็คือเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือแต่ละพาร์ทอันนี้ก็จะต้องดูคู่กันไปเพราะมันก็จะมีเลขกำกับแล้วก็เสร็จก็จะมีพวกโซลูชันที่ต้องผสมกับน้ำแล้วก็ต้องเกิด pre-cleaning ของเฟรมเป็นอย่างไรบ้างต้องใช้สเปรย์ด้วยหรอใช่ไม่มีเรามีสเปรย์แล้วเราก็มีขวดพลาสติกน่าจะมีในเราsurprise we have something ทาดาทาดาทาดาไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น200 ยูโรเดี๋ยวเราก็จะมาเซตพื้นที่กันเตรียมจักรยานแล้วเราก็จะค่อยๆแรปไปทีละชิ้น2 ชิ้นSpray the sheet before removing any piece. Peel a piece off the backing. Spray piece front and back and install location on the frame. Position the piece. Align according to diagram and frame features such as cable. Start in the center and work your way outward. For positioning mistakes, gently peel back. Spray the piece again and reposition. Good sprays ชอบมากเลยทุกวิดีโอมันบอกว่า don't panic this is the first piece เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อกันเพราะไอร้อนมากแล้วตอนนี้ A few moments later เปลี่ยนชุดร้อนมากเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ฟอร์กมีทั้งหมด4 แผ่นกำลังจะแกะต้องแกะต้องวางไว้มือสะอาดหรือเปล่าI need space and concentration to the max จะรอดไหมแผ่นแรกรู้สึกว่าแผ่นแยกยากตรงเรียนเท่าที่จะเรียนได้แล้วนี่โคตรเก่งเลยพักครึ่งเหนื่อยมากเลยเพิ่งจะไปแค่ข้างเดียวไปก็เร็วแล้ว
ยังมีอีกกี่แผ่นวะเรามีประสบการณ์ละชิ้นแรกแผ่นแรก We should be ready for the second part เนี่ยทำคันนี้เดี๋ยวไอ้ซื้อคันใหม่อยู่ก็ท ไอคิดตังค์นะ ชิ้นสุดท้ายเสร็จแล้วเสร็จสักทีคุณพระเรามาดูงานนะรอด แต่ว่าเราเหลือเฟรมอีกทั้งชุด ซึ่งมีอีกหลายชิ้นมาก ใช้เวลาไปทั้งหมด 2 ชั่วโมง ำเร็วขึ้นในทุกๆชิ้นที่แปะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันในส่วนของเฟรมเนาะแต่ว่าตอนนี้ขอพักไปกินข้าวก่อน วันนี้มีของมาส่งด้วยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมาส่งเหนื่อยของเยอะ So let's see what we have อันนี้เรามีอุปกรณ์ของคุณพีนะคะก็คือมั่วซั่วสั่งรวมมาด้วยแล้วเราก็มีสแรม1 กล่องแล้วเราก็มีฟอส1 กล่องแล้วเราก็มีฟอร์ซิก1 กล่องกล่องที่3อ๋อนี่มันแยกมาเป็นเยอะมาก กล่องที่4แล้วก็เรสอีก1 กล่องโซนแล้วก็ we have some accessories อันนี้สั่งมาเกินก็คือแบตเดี๋ยวเราน่าจะได้คืน2 ก้อนจบไม่มีอะไรจะรีวิวแล้วจะเอาไปโยนให้เพื่อให้เวิร์กช็อปเขาประกอบจักรยานสักทีไปดูของนายช่างใหญ่กันสั่งอะไรมาจ๊ะ Talk range ก็คือมันจะต้องมีความเล่นใหญ่นิดนึง เสร็จแล้วก็จะมีหัวเปลี่ยนนะคะ ไอเนี้ยทอล์กอะมันก็ลงมาตามขีดที่เราไอ้นี่ ส่วนอันเนี้ยคือเท่ากับเท่าไหร่มันแบบโอเคอันเนี้ยคือเลื่อนทีละประมาณนี้อ๋อแล้วก็เปิดแล้วปิดทอล์กได้ด้วยโอเคเรากลับมาที่เรื่องของเรากันเพราะว่าอันนั้นอะไม่ใช่ประเด็นหลักเซรามิก2 ชิ้นวันที่2เดี๋ยววันนี้เราจะมาแรปเฟรมที่เหลือจากวันนั้นกันสำหรับสาระน่ารู้ในวันนี้เฟรมจักรยานทำมาจากอะไรบ้างและทำไมเราถึงต้องมานั่งแรปเฟรมจักรยานกันวัสดุหลักๆที่ใช้ทำเฟรมจักรยานเนี่ยก็จะมี4ประเภทหลักๆอันที่1เลยคืออลูมิเนียมอันที่2เนี่ยก็คือคาร์บอนไฟเบอร์อันที่3เนี่ยก็จะแพงขึ้นมาหน่อยซึ่งก็คือไทเทเนียมและอย่างที่4ถูกสุดก็คือเหล็กธรรมดานี่เองซึ่งเฟรมจักรยานที่ทำมาจากเหล็กอลูมิเนียมไทเทเนียมเนี่ยก็จะได้เรื่องความแข็งแรงทนทานต่อการกระแทกและรอยขีดข่วนมากกว่าเฟรมที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งก็จะเหมาะกับมือใหม่หัดปั่นหรือการปั่นที่ต้องการความสมบุกสมบันมากๆส่วนเฟรมที่ทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยก็จะได้เรื่องความเบาและการดูดซับแรงกระแทกจากการปั่นได้ดีกว่าซึ่งตัวเฟรมจะให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลและคล่องตัวกว่าระหว่างปั่นแต่ก็ต้องแลกมากับความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายกับตัวเฟรมได้ง่ายกว่าเช่นกันนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมเนยถึงต้องมานั่งแรปจักรยาน
ก็แค่มีรอยขีดหรือสีถลอกไม่ต้องถึงขั้นเฟรมแตกเฟรมหักเลย แค่นั้นต่อมน้ำตาก็แตกได้ รายงานครึ่งทาง เราทำตะเกียบหลัง the forks here ทั้งบนทั้งล่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องมาทำข้างหน้าต่อ ซึ่งเราเหลืออีกกี่ขั้นตอนอะอีก8ขั้นตอนจ้ะเป็นแถวร่างตรงนี้ อย่าหาทำค่ะ ทำเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้หิวเหนื่อยมากเลยอะทำแม่งครึ่งวันเลยอ่ะที่มันบอกว่า4 ชั่วโมงแม่งไม่ได้เรื่องจริง แม่งเรื่องโกหกทั้งนั้น นี่เราก็กำลัง on the way ไปเอาตัวแครงหรือว่าไอพาร์ทที่เป็นขาของไอตัวจานหน้าเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆก็เลยต้องซื้อเป็นชิ้นแบบอัปเกรดแยกก็คือเดี๋ยวไปเอาตัวขาหรือว่าตัวที่เรียกว่าแครงแล้วก็ส่วนตัวจานเนี่ยเราจะมีส่งกลับมาที่บ้านแล้วก็เหลือตัวคอกพิทร้านที่เราไปรับมันเป็นเหมือนคล้ายๆ warehouse สั่งไปแบบออนไลน์พอสั่งแบบออนไลน์เขาก็จะมีการเช็คของเตรียมของแล้วก็มีส่งมาถ้าสมมติว่าของพร้อมรับเดี๋ยวเราจะนั่งเหม่งไป2 สถานีนะคะเพราะวันนี้ร้อน25 องศาละลายมากเสร็จแล้วเรามารับของกันเรียบร้อยได้มา1 ชิ้นที่เหลือเดี๋ยวเรารอเขามาส่งเพิ่มเป็นการซอร์ซิ่งของที่โคตรเหนื่อย โอเค เรามาถึงบ้านกันแล้วอยากจะบอกว่าข้างนอกร้อนมากออกไปแป๊บเดียวก็คือหน้าฉันมีความมันสรุปอีกทีหนึ่งสรุปทำไมบ่อยๆเราได้ของมาแล้วลองมาเปิดของดูว่ามันใช่หรือเปล่าความจริงก็ควรจะตรวจตั้งแต่ที่ร้านแล้วเนาะไม่เป็นไรค่ะเราชอบความตื่นเต้นไปเถอะนี่คืออะไรนี่สิ่งที่มันต้องตามหากันนี่ก็ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าแต่น้องก็จะมีไซซิ่ง165นะคะก็จะเป็นน้องสแลมฟอสตัวใหม่ตัว power meter นี่ข้างหนึ่งเช่นกันนะคะน้องมีความยูนิคอร์นชอบค่ะประทับใจค่ะเราก็จะเอาน้องไปเก็บกับพี่น้องของน้องนะคะได้มาอีก1 ชิ้นลุ้นไปสนุกสนานเดี๋ยวเราจะออกไปที่ร้านไปเอาจักรยานเสร็จแล้วลืมเอามาทุกอย่างเลยกางเกงก็ลืมเอามา
รองเท้าก็ลืมใส่มา